สวัสดีครับผมการเองครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของบริการ OTT นะครับคือมันจะเป็นเรื่องที่ดูน่าซีเรียสมากเว้ยแล้วพวกแกก็น่าจะเข้าไม่ถึงมากๆแต่ถ้าเกิดว่าคนที่โตๆหน่อยเนี่ยอย่างวัยผมเนี่ยจะเห็นข่าวในโซเชียลแชร์กันนะครับว่ากสทชย่อมาจากอะไรครับการสื่อสารการแห่งประเทศไทยการสื่อสารกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ไม่ใช่ช่างมันเถอะเอาเป็นว่ากสทชเนี่ยเขามีนโยบายออกมาเพื่อกำกับและดูแล OTT พวกเราก็แชร์กันเต็มเน็ตเวิร์กเลยว่าโอ้ยมันเป็นวาระแห่งชาติมากๆนะฮะผมจะมาเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเพราะว่าผมเนี่ยได้จดหมายเชิญมาจากกสทชเหมือนกันนี่เป็นจดหมายเชิญจากกสทชให้ไปร่วมประชุมนะครับกับเขาเพื่อแลกเปลี่ยนแล้ววันนี้ผมก็ไปมาเมื่อเช้าซึ่งได้ความรู้ดีๆมาเล่าให้ฟังนะฮะ OTT คืออะไร OTT คือ over the top นะครับอะไรที่เป็น over the top บ้าง over the top ก็คือ everything ที่ฉายภาพและเสียงออกมาโดยที่ไม่ผ่านสถานีเสาสัญญาณหรือดาวเทียมพูดอย่างนี้ยกตัวอย่างง่ายๆ YouTube เป็น OTT Facebook เป็น OTT Netflix เป็น OTT Twitch เป็น OTT แอปดูหนัง Line TV HBO อะไรพวกเนี้ยOTT หมดเลยฮะเมื่อช่วงต้นปีเนี่ยกสทชเขาก็ทำการวิจัยออกมานะครับซึ่งพวกนี้น่าจะเป็นสิ่งที่พวกแกรู้กันอยู่แล้วคือคนเนี่ยเราเลิกดูทีวีกันเราก็มาเล่นอินเทอร์เน็ตมากขึ้นจำนวนการเติบโตของโลกออนไลน์เนี่ยมันก็จะค่อยๆสูงขึ้นในขณะที่การเติบโตของคนดูในทีวีเนี่ยมันก็จะค่อยๆลดลงและสิ่งที่ทำให้มันเติบโตก็คือบริการ OTT นั่นแหละครับพวกเราแบบดู YouTube กันมากกว่าทีวีพวกเราเล่น Facebook กันมากกว่าทีวีเพราะฉะนั้นกสทชก็เลยออกมาตรการมาบอกว่าเราจะต้องกำกับดูแลสื่อออนไลน์เหล่านี้เพื่อความเป็นธรรมในการแข่งขันให้กับทีวีและผู้ประกอบการปึ้งพอพูดอย่างนี้ปุ๊บมันก็เลยเกิดดราม่ามากมายว่าทีวีสู้ไม่ได้ละสิก็เลยต้องมากำกับโลกออนไลน์ให้เป็นเหมือนทีวีการกำกับดูแลของกสทชนะครับสิ่งแรกที่ผมคิดเลยได้บัตรเชิญแล้วก็ไปอ่านบทความทั้งหลายแหล่เนี่ยเราคิดว่าเขาจะเข้ามาควบคุมให้เราออกใบอนุญาตเป็นกิจการโทรทัศน์เป็นอะไรเหมือนทีวีเพราะว่าบริการ OTT เนี่ยนับตั้งแต่ต่อจากนี้ไปที่เขาออกกติกาเนี่ยเขาจะถือว่าพวกนี้ล้วนเป็นอยู่ในกิจการโทรทัศน์ทั้งหมดทำให้พวกเรากลัวมากว่าเขาจะออกกฎหมายมาควบคุมต่อไปนี้เราจะพูดคำหยาบไม่ได้แล้วนะบุหรี่ก็ต้องเซ็นเซอร์หมดแถมแบบเราโดนปิดกั้นแต่ชาวต่างชาติไม่โดนปิดกั้นอะไรอย่างงี้วันนี้ไปคุยมาแล้วก็ได้รู้ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยครับบริการ OTT ของกสทชเนี่ยคือเขาเรียกเราไปประชุมเพื่อที่เขาเนี่ยจะเอาไปร่างกติกาในการกำกับดูแลเขาบอกว่าเขากระดากปากที่จะพูดคำว่าควบคุมมากเพราะเขาไม่ชอบการควบคุมก็คือว่าก่อนที่พวกกูจะปล่อยวิดีโอออกไปเนี่ยกูต้องให้กสทชดูก่อนว่าแบบผ่านเป้าว่าติดเซ็นเซอร์อะไรหรือเปล่าแล้วค่อยปล่อยออกไปนี่คือควบคุมนี่คือไม่อิสระโนครับไม่แฮปปี้เราไม่แฮปปี้กสทชก็บอกว่าเขาก็ไม่แฮปปี้เหมือนกันเขาแค่กำกับดูแลคือผลงานเผยแพร่ออกไปปุ๊บถ้าผลงานเราแบบเชิญชวนคนพนันอย่างเงี้ยกำกับดูแลก็คือเขาสามารถที่จะเทคดาวน์ออกไปได้ภายใน30นาทีแทนที่จะต้องรอแบบว่าส่งเรื่องให้ YouTube ไปเจรจาไปนู่นไปนี่ไปนั่นอันนี้ก็คือเทคดาวน์คอนเทนต์ที่มันไม่แฮปปี้ออกไปได้เลยเขายกเคสของคนที่ฆ่าตัวตายนะครับมันจะมีคนที่ไลฟ์ฆ่าตัวตายที่ภูเก็ตแล้วคอนเทนต์เนี้ยมันอยู่ในอินเทอร์เน็ตเป็นเวลา24ชั่วโมงก่อนที่จะออกจาก Facebook ได้กสทชบอกว่าสิ่งเนี้ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้นมันควรจะแบบว่าเกิดปุ๊บมีคนรายงานรีพอร์ตมาเฮ้ยต้องเอาออกแล้วกสทชก็สามารถเข้าไปเทคดาวน์มันออกไปได้เลยนะฮะอันนี้เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่ากสทชเนี่ยมีจุดกำเนิดมาจากอะไรนะครับย้อนไปเมื่อเวลามัน 10-20 ปีที่แล้วเนี่ยประเทศไทยมีช่องวิทยุมาประมาณ 8,000 กว่าช่องนะครับทีวี400ช่องแล้วก็อีก500ช่องหรือเคเบิลทุกช่องเป็นช่องที่ไม่รู้ดิอาจจะมีคอนเทนต์ที่แบบคุณภาพอยู่สัก 5% ที่เหลือเป็นแบบพนันเซ็กนู่นนี่นั่นหรืออาจจะเป็นแบบว่าใครสักคนหนึ่งมายืนด่าคนสักคนทั้งวันไม่มีการควบคุมพอมันเกิดมาปุ๊บกสทชก็เลยต้องเกิดตามมาเพื่อที่จะมากำกับดูแลพวกนี้ใครที่ทำไม่ถูกต้องก็ต้องโดนจัดการถูกไหมฮะซึ่งเราก็รู้โดยเซนส์ของเราอยู่แล้วว่าอะไรมันถูกหรือไม่ถูกนะครับวัฏจักรมันจะเป็นอย่างนี้ครับสิ่งใหม่ๆมันจะเกิดขึ้นมาก่อนเสร็จปุ๊บพอเกิดปั๊บมีกลุ่มคนดูปุ๊บก็ต้องมีหน่วยงานกำกับดูแลรอบนี้ก็เหมือนกันนะครับ OTT เพิ่งเกิดขึ้นมาแล้วคนดูยูเซอร์ก็เข้าไปใช้เสร็จปุ๊บกสทชก็เข้ามากำกับดูแลประมาณนั้นมาถึงคำถามที่เราถามกับเขาในห้องนะครับแล้วก็ที่เขาตอบเรามานี่ผมจดมาทั้งหมดนะฮะข้อหนึ่งเลยคือผมในฐานะยูทูบเบอร์หรือครีเอเตอร์จำเป็นต้องมีใบอนุญาตป่ะวะเป็นบล็อกเกอร์กูต้องมีใบอนุญาตไหมตอบก็คือไม่จำเป็นต้องมีนะครับมันยุ่งยากนะฮะสิ่งที่กสทชจะทำก็คืออาจจะเป็นแค่ข้อตกลงให้เรากรอกชื่อ2หน้า
จบยอมรับเรียบร้อยถามว่ามันเป็นเชิงแบบสมัครใจหรือบังคับไหมอันนี้ตอบได้เลยนะครับบังคับครับแต่ไม่ใช่ว่าการอะไรงั้นไม่ใช่นะฮะกติกาของสังคมเนี่ยมึงเกิดมามึงก็ต้องบังคับให้ตามกติกาอยู่แล้วถ้ามึงไม่สมัครใจเฮ้ยกูไม่สมัครใจร่วมกติกาประเทศไทยว่ากูจะข่มขืนใครก็ได้มันก็ไม่ถูกต้องใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นรู้ไว้ก่อนเลยจะได้ไม่เจ็บปวดเวลาที่มันโผล่มานะฮะผมก็สงสัยว่าเขาจะกำกับดูแลอะไรพวกผมบ้างเขาก็บอกว่าเขาก็ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเขาเรียกเรามาคุยถามความเห็นแล้วเขาจะไปร่างกติกาต่อไปซึ่งกติกาที่เขาจะร่างเนี่ยเขาบอกว่าเท่าที่ดูจากพวกเราแล้วก็ดูจากที่เขาคุยกันมา 4-5 รอบเนี่ยนะฮะคือเขาคุยกับ YouTube ด้วยคุยกับเราด้วยคุยกับโอไลน์ทีวีคุยเยอะเขาบอกว่าคิดว่าไม่จำเป็นจะต้องเพิ่มกำหนดอะไรใหม่นะอาจจะใช้ร่างฉบับเดิมที่เคยใช้กับทีวีดิจิตอลอะไรเงี้ยมาเป็นมาตรฐานในการกำกับดูแลมันอาศัยการไว้ใจกันพอสมควรนะถามว่ากสทชเขาจะเผด็จการหรือจะทำอะไรที่มันเอื้อประโยชน์ต่อรัฐบาลต่อตัวเองไหมเราก็ไม่รู้เหมือนกันมันก็ต้องเชื่อใจนะครับซึ่งจากที่ผมไปคุยมันนี้ก็ค่อนข้างมีเหตุผลเป็นความเห็นของผมนะไม่รู้คนอื่นว่ายังไงเหมือนกันแล้วใครที่จะโดนกำกับบ้างนะครับคนที่เขานัดไปคุยเนี่ยก็จะมีพวกแบบล้านซับคนที่มีคนติดตามเยอะแล้วจะรู้ได้ไงว่าคนหน้าใหม่ๆเข้ามามันจะทำผิดอะไรแล้วมันจะเป็น2มาตรฐานป่าววะคนนี้แม่งโดนกำกับอีกคนนึงดังแม่งไม่เห็นโดนกำกับเลยไอ้สัตว์คนนี้มาใหม่ปุ๊บทำผิดอะไรก็ได้ดิไม่ต้องโดนกำกับเขาบอกว่าเขาต้องการให้เราเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับคือจริงๆกระบวนการมันอาจจะมี10แต่เราเป็นแค่1นะฮะเรามาช่วยเขาเริ่มนับ1เพื่อที่อนาคตเขาจะวางมาตรฐานในการกำกับดูแลอีกทีหนึ่งถามว่าเขาตอบได้ไหมว่าเขาจะอะไรมาแบ่งแยกยังตอบไม่ได้แต่ขอเริ่มต้นก่อนชอบคำนี้ที่เขาบอกว่าการที่เรามีผู้ติดตามเป็นล้านคนเหมือนเราก็เป็นเหมือนช่องทางกระจายเสียงแล้วอะช่องทางในการทำสื่อของตัวเองใช่แปลว่าเขาให้เกียรติเรามากนะฮะการที่เขาเรียกเราไปสิ่งหนึ่งที่เขาทำให้ผมเจ็บช้ำที่สุดคือเขาไม่มีป้ายให้ผมนะครับไม่มีแต่ซันแบลลี่มันไม่ลงทะเบียนเนี่ยส่งบัตรเชิญมาเรียนผู้จัดการ My Mainnet What the fuck พอไปถึงปุ๊บไปหาชื่อตัวเองไม่มีแต่ซันแบลลี่แล้วส่งจดหมายเชิญของผมไปหาใครส่งไปหาบิลลี่บอกว่าเชิญคุณเคนเนอ้าวงงแต่ช่างมันเถอะครับเราไม่งอนนะฮะเราสันติแกแล้วเขาก็เชื่อว่าที่พวกเราไปอย่างเงี้ยเขาไม่ได้คิดว่าพวกเราอ่ะจะกำกับดูแลพวกเราอะไรทั้งนั้นแหละเขาเห็นว่าพวกเราก็เป็นสื่อที่ดีใช่ถ้ามันมีอะไรผิดพลาดอ่ะเขาก็แค่จะมีหลักฐานเราอยู่ในมือเราใช่ไหมเขาก็แค่จะโทรมาเตือนหรือว่าโทรอะไรก็ใช่ถามว่าการกำกับของกสทชเนี่ยทำมากแค่ไหนไอ้คำว่ากำกับเนี่ยบอกว่าเขาไม่เคยยุ่งกับเรื่องของการเซ็นเซอร์เลยนะครับน้อยมากที่จะยุ่งนะฮะคือมันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะฮะลักษณะการกำกับเนี่ยจะเป็นเรื่องเกิดก่อนมีคนร้องเรียนแล้วเขาถึงเขาจะไปจัดการเรื่องใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเคสมันก็จะอยู่ที่ว่าพอเรื่องเกิดปุ๊บร้องเรียนเขาถึงจะทำให้อะไรอย่างนี้นะครับมันทำให้กระบวนการมันเร็วขึ้นไม่ต้องผ่านพวกฝรั่งช้าแล้วเรื่องของลิขสิทธิ์ทำยังไงล่ะจัดการได้ง่ายขึ้นไหมเขาบอกว่าจัดการได้มากขึ้นแต่เขายังไม่รู้ว่าเขาจะควบคุมยังไงนะลักษณะของลิขสิทธิ์คือผู้ที่ถูกละเมิดลิขสิทธิ์อะครับจะต้องไปร้องเรียนแล้วเขาจะจัดการให้ระงับการเผยแพร่อากาศไว้ก่อนยกตัวอย่าง The Mask Singer อย่างเงี้ยสมมุติมีคนเอามารีอัพโหลดปุ๊บถ้าเป็นกระบวนการที่ไม่มีการกำกับดูแลของกสทชเลยเนี่ยสมมุติว่าผมเป็น Workpoint ผมโดนรีอัพโหลดปุ๊บอาจจะแจ้ง YouTube ไปแล้วแต่คลิปนั้นอาจจะไม่โดนเทคดาวน์หรืออะไรก็ได้สิ่งที่ผมต้องทำคือผมต้องไปแจ้งความกับตำรวจส่งเรื่องเชิญมาไกลเกลี่ยขึ้นศาลอาจจะใช้เวลาประมาณ3 ปีแล้วสิ่งที่โดนละเมิดไปก็เผยแพร่ไปเรียบร้อยแล้วมันไม่ได้ช่วยอะไรแต่พอมีกสทชมากำกับปุ๊บคอนเทนต์ที่มันถูกละเมิดลิขสิทธิ์ถูกรีอัพโหลดเราโลไปร้องเรียนกับกสทชแล้วถ้าเขาพิจารณาว่าเฮ้ยมันมีเข้าข่ายว่ะเขาจะระงับไว้ก่อนแล้วไอ้คนที่ละเมิดลิขสิทธิ์อ่ะค่อยไปเถียงกับเขาอีกทีนึงว่าเฮ้ยผมมีสิทธินะที่จะเผยแพร่คอนเทนต์นี้ได้อะไรก็ว่าไปไกลเกลี่ยทีหลังเขาจะช่วยเซฟความเสียหายให้กับผู้ที่โดนละเมิดก่อนนั่นเองนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีไหมดีนะแล้วถ้าพูดถึงเรื่องการเคลมลิขสิทธิ์แบบมั่วๆอย่างเงี้ยเราจะจัดการยังไงวะอันนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับเราก็ต้องรอดูว่ากติกาเขาจะออกมายังไงอีกทีนึงบทความพวกนักข่าวอะไรทั้งหลายแหละที่ตีบทสัมภาษณ์ของคุณนาทีที่เป็นประธานของอนุกรรมการเรื่องกสทชอะไรพวกนี้เขาก็ให้สัมภาษณ์ว่าเนี่ยจะต้องมีการกำกับดูแลสื่อ OTT สื่อออนไลน์ YouTube Facebook เพื่อความเป็นธรรมในการแข่งขันกับทีวีดิจิตอลคำนี้เนี่ยเป็นคีย์เวิร์ดสำคัญมากที่ทำให้ผมกลัวแล้วก็โลกออนไลน์เนี่ยก็แชร์ออกไปด่ากสทชเยอะมากว่าอ๋อทีวีดิจิตอลสู้ไม่ได้ละสิก็เลยผ่านถูกไหมซึ่งจริงๆแล้วน่ะไอ้คำว่าความเป็นธรรมเนี่ยผมก็โยนคำถามให้เขานะครับเขาก็ตอบกลับมาว่าความเป็นธรรมที่พูดถึงเนี่ยคือคอนเทนต์ที่มีคุณภาพที่สู้กันไม่ใช่ว่าคุณจะมาแก้ผ้าเต้นแล้วคนเข้าไปดูเป็นล้านวิวแล้วมึงเป็นเน็ตไอดอลขึ้นมารับทราบโปรดักชันอย่างเงี้ยทำคอนเทนต์ออกมาดีโอ้ยลงทุนลงแรงทำผลิตสื่อดีๆออกมาไม่มีคนดูเพราะไม่ได้แก้ผ้าคนแม่งไปดูแก้ผ้าดูนมกันหมดอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่เป็นธรรมถูกเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องจัดการกับสื่อที่มันแบบจะบอกว่าขยะก็ไม่ใช่แต่จะบอกว่าไม่สมควรเอาออกไปนิดนึงเคลียร์ออกนั่นแหละอันนี้ก็คือความเป็นธรรมที่
เขาพูดถึงนะฮะมาพูดถึงเรื่องจุด cut off นะครับว่าอ้าวแล้วคนไหนควรจะถูกกำกับคนไหนไม่ควรจะถูกกำกับวะเขาก็ตอบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่อยากไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของใครเลยใครจะมาโพสต์ในเน็ตว่าอ๋อกูมีคนหั่นศพเป็นเน็ตเป็นไอดอลของกูกสทช.ไม่มีสิทธิ์ไปเทคดาวน์มันเป็นเรื่องของเขานะฮะใครจะมาโพสต์ด่าคนนู้นคนนี้เขาก็ไม่มีสิทธิ์จะเทคดาวน์อะไรเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ว่าคนที่เขาจะกำกับคือคนที่มีผู้ติดตามเยอะซึ่งเอาอะไรมาวัดล่ะยอดวิวหรือว่า Subscribe หรืออะไรเขาบอกว่าเรื่องเกณฑ์เนี่ยมันก็ต้องไปทำการศึกษาอีกทีนึงแต่โดยส่วนมากแล้วเนี่ยพื้นฐานของเขาเลยเนี่ยคืออิสระในการเผยแพร่สื่อสิทธิเสรีภาพเต็มที่อยากทำอะไรทำขอแค่ไม่ผิดกติกาและถ้าเกิดว่ามันผิดกติกาจริงๆเขาจะสามารถเข้าไปจัดการกับมันได้โดยตัวคีย์เวิร์ดเลยนะครับเขาบอกว่าไม่ทำให้นอร์มของประเทศก็คือไม่ทำให้พื้นฐานความถูกต้องของประเทศเนี่ยมันเสียไปแล้วสรุปจุดคัทออฟคืออะไรนี่คือก้าวแรกเฉยๆนี่คือก้าวแรกไม่ได้เป็นกระบอกเสียงให้กับอะไรหรือเราไม่ได้เป็นฝั่งรัฐบาลอะไรนะการคุยข่าวเรามาเล่าให้ฟังเขาก็บอกตามตรงว่านี่คือ1ก้าวจากอาจจะเป็น100ก้าวก็ได้แต่มันต้องเริ่มต้นดีกว่าไม่เริ่มทำอะไรเลยชอบอะไรที่เราถามไปแล้วเขาไม่รู้เขาก็ตอบว่าไม่รู้ถ้าก้าวแรกไปแล้วก้าวที่2อ่ะมันจะเป็นยังไงต่อมีแพลนไว้ไหมเขาก็ตอบตรงๆนะว่าเขาไม่รู้ มีคนโยงคำถามเรื่องท่านนายกเข้าไปด้วยซึ่งเขาก็หัวเราะแล้วก็บอกว่าเขาไม่เกี่ยวเขาไม่รู้ประมาณนั้นก็คุยกันจริงใจบรรยากาศเขาก็น่ารักดีสุดท้ายนะครับก่อนจบการประชุมเนี่ยกสทช.ก็ถามว่ามีอะไรจะให้แนะนำไหมผมก็แนะนำท่านประธานเข้าไปนะครับว่าจริงเนี่ยผมเนี่ยขวัญผวามากกับบทความทั้งหลายแหละในเว็บข่าวที่มันบอกว่าต้องสร้างความเป็นธรรมในสื่ออะไรซึ่งมันไม่ค่อยเคลียร์ครับจริงๆท่านพูดเลยก็ได้ว่าเขาเข้าใจอินเทอร์เน็ตเนเจอร์แล้วก็ไม่ได้จะทำอะไรมากทำเท่าที่จำเป็นคือพูดเหมือนที่พูดกับเรานั่นแหละเพราะว่าถ้าเขาพูดอย่างที่ผมพูดในวันนี้ออกไปเนี่ยผมว่ามันจะทำให้กระแสสังคมยอมรับแล้วก็ไม่ได้ต่อต้านอะไรเยอะขนาดนี้นั่นเองนะครับนี่ก็คือเรื่องของ OTT อาจจะดูลกสมองไปหน่อยจริงๆมันเป็นความรู้รอบตัวที่พวกแกสามารถเอาไปสอบได้นะครับเป็นเรื่องที่ควรจะรู้แล้วก็พวกเองทุกคนเนี่ยควรจะรู้ด้วยเพราะว่าพวกเองอยู่กับสื่ออินเทอร์เน็ตมากกว่าทีวีนะครับทีวีมีกติกาชั้นใดอินเทอร์เน็ตก็ต้องมีกติกาชั้นนั้นใช่คือเขาจะเปิดช่อง YouTube ในอนาคตจะได้ต้นตัวแล้วเราไม่ใช่แค่ YouTube เพราะว่าอย่าลืมว่า OTT คือแพร่ภาพและเสียงอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เสาสัญญาณเดี๋ยวมารอดูกันว่ากฎกติกาที่เขาจะกำกับดูแลมันเป็นยังไงจบสาระบาย